เอาไปยูนขึ้นจากน้ำครับผมพื้นมันต่ำๆกว่าที่นู่นนะพื้นครับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมรับฟังเดี๋ยวไปจื้อเรื่องเล่นเลยครับแล้วแอคชั่นสุดท้ายนะครับก่อนจะปิดคลิปครับผมโอเคขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสวัสดีลงมาเลยเดี๋ยวไม่สบายนะเดี๋ยวไม่สบายขึ้นไปยืนตากแดดอยากเล่นตัวเองผลไม่กล้า
ไหนตัวแห้งหมดเลยไปยืนโอ้ไปยืนตักในน้ำเครื่องร้อนๆไม่กล้าเล็กเหรอกล้าลงมาเล่นในน้ำธรรมดาไปกินหมดเลยอ่ะ ซอสเซิร์ฟขายเป็นนอนนะเพราะเราไม่ต้อง จับน้องลงให้หน่อยนะจับน้องที่นั่งตรงนั้นให้หน่อยเอาน้องนั่งตรงนั้นให้หน่อยนะ ไม่ต้องไปจับน้องไม่ต้องแตะเลย